วัสดีค่ะผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งชุดพิเศษข้าพระบาทเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะอย่างที่เราได้นำเสนอในรายการไปแล้วหลายครั้งและมีแขกรับเชิญมาในฐานะข้าพระบาทมาแล้วหลากหลายสาขาอาชีพว่าพวกเขามีพลังมีแรงบันดาลใจที่ดำเนินชีวิตหรือประกอบวิชาชีพหรือแสดงความสามารถเป็นตัวแทนประเทศไทยในด้านต่างๆได้เพราะมีแรงบันดาลใจจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือว่าทรงเป็นแบบอย่างให้แก่ชีวิตของพวกเขาข้าพระบาทในวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเขาได้ชื่อว่าเป็นนักกีฬาของพระราชาหมายถึงนักกีฬาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพราะเขาแสดงตนทุกครั้งที่ไปแข่งขันในระดับสากลว่าเขาคือนักกีฬาใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่านทุกครั้งที่ขึ้นรับเหรียญรางวัลจะต้องเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชขึ้นไปเป็นหลักชัยบนเวทีนั่นหมายความว่าทำให้ทั่วโลกและนักกีฬาที่แข่งขันในทุกที่นั้นเขาได้ประจักษ์แก่สายตาถึงความจงรักภักดีของนักกีฬาคนนี้นะคะดิฉันอยู่กับคุณรุ่งโรจน์ไทยนิยมหรือว่าคุณรุ่งนักกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการทีมชาติไทยที่เป็นเจ้าของเหรียญในระดับสากลมาแล้วมากมายค่ะสวัสดีค่ะน้องรุ่งสวัสดีครับสบายดีนะคะสบายดีครับหลังจากเจอกันเมื่อปีที่แล้วใช่ครับตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้นี่ก็แข่งขันแล้วก็ฝึกซ้อมตลอดเวลาใช่ครับค่ะเป็นนักกีฬาทีมชาติมาแล้วกี่ปีคะรุ่งประมาณ17 ปีครับ17 ปีติดทีมชาติตั้งแต่อายุ14ตอนนี้30นะค่ะติดทีมชาติตั้งแต่อายุ14แต่ว่าเริ่มเล่นปิงปองหรือว่าเทเบิลเทนนิสจริงๆอายุเท่าไหร่ประมาณ13ครับเพราะว่าผมตีปิงปองไม่ถึงปีแล้วผมก็ติดทีมชาติเลยค่ะครับพอค้นพบว่าชอบแล้วฝึกอย่างหนักก็ติดทีมชาติเลยใช่ครับสุดยอดมากๆเลยนะคะชีวิตของคุณรุ่งโรจน์ไทยนิยมเคยมาถ่ายทอดในรายการ Lightning Talk มาแล้วในภาคปกตินะคะดังนั้นก็ไปชมย้อนหลังได้แต่พี่หนิงจะชวนมาคุยในวันนี้ในฐานะนักกีฬาของพระราชาตั้งแต่ตอนเด็กๆรุ่งมีความทรงจำเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่9ยังไงครับผมก็ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยผมก็อย่างแรกเลยที่ผมเห็นก็คือพระบรมฉายาลักษณ์ของท่านนะครับก็เป็นรูปที่มีทุกบ้านอยู่แล้วก็คือรูปของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยก็คุณพ่อก็สอนมาตั้งแต่เด็กว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงงานหนักตลอดไม่ว่าท่านจะแบบโอ้โหเป็นกษัตริย์เป็นกษัตริย์ปกครองแผ่นดินท่านก็ไม่เคยอยู่เฉยทรงทำงานเพื่อประชาชนชาวไทยของเรามาตลอดไม่เคยหยุดนิ่งก็จะสอนให้เราขยันหมั่นเพียรแบบพระองค์ท่านก็มีพระองค์ท่านเป็นต้นแบบมาตั้งแต่เด็กครับผมค่ะได้รับการปลูกฝังจากครอบครัวแบบนี้แล้วพอไปอยู่ในสถานศึกษาที่เขาดูแลคนพิการโดยเฉพาะเนี่ยก็ได้รับการปลูกฝังอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะค่ะในสถาบันก็รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระองค์ท่านเช่นเดียวกันเพราะพระองค์ท่านเนี่ยมีพระบรมราชานุเคราะห์กับคนไทยทุกกลุ่มทุกอาชีพทั้งคนปกติทั้งผู้พิการมากมายในโรงเรียนก็สอนด้วยใช่ครับค่ะก็มีความผูกพันในเรื่องของความจงรักภักดีนะคะตอนที่วันเกิดของรุ่งเกิดวันที่เท่าไหร่นะ16 ธันวาครับค่ะมีความหมายยังไงและเกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านยังไงซึ่งเป็นวันที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงเรือใบได้เหรียญทองในการแข่งขันเรือใบก็พูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยแล้วผมเกิดวันที่16 ธันวาพอดีก็รู้สึกว่าเรามีพระราชาเนี่ยซึ่งเป็นนักกีฬาเนี่ยโอ้โหเราอยากเป็นได้ครึ่งหนึ่งของท่านพระองค์ท่านเป็นเสี้ยวหนึ่งของพระองค์ท่านครับผมเราก็เลยเล่นกีฬาเพื่ออย่างแรกเลยเพื่อพัฒนาร่างกายตัวเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อมีพระองค์ท่านเป็นต้นแบบอันนี้คุณพ่อคุณแม่บอกหรือว่ารุ่งคิดเอาเองว่ามันเกิดแรงบันดาลใจจากการทราบว่าวันเกิดของตัวเองมีความหมายเกี่ยวกับการทรงเรือใบครับก็ต้องขอบคุณอินเทอร์เน็ตโซเชียลต่างๆที่เราไปว่า16 ธันวามันมีความหมายอะไรบ้างเราอยากรู้ว่าชื่อเราวันเกิดเราอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเจอครับผมก็เลยทำให้จุดประกายเราเลยอยากเป็นนักกีฬาเลยแต่ว่าจริงๆรุ่งก็อยากเล่นกีฬาหลายอย่างใช่ไหมตอนเด็กๆแต่ดูเหมือนว่าไม่สอดคล้องกับร่างกายเราแล้วก็จริตเราด้วยไหมคะก็สมัยเด็กผมเล่นคนปกติผมจะไปโดดหนังยางกับผู้หญิงก็คงไม่เข้าท่าเตะฟุตบอลกับเพื่อนก็ร่างกายเราไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นก็มีโต๊ะปิงปองอยู่หลังเรียนเราก็ไปตีปิงปองมันไม่ขัดความพิการของเราเราชอบเราชอบเล่นปิงปองเราเลยตอนป .5 เราก็ตีปิงปองมาตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ป .5 ใช่แขนเราก็ใช้งานได้ปกติค่ะคือมีรูปที่ไม่ปกติเท่านั้นเองแต่ว่าจริงๆก็คือบังคับการเคลื่อนไหวอะไรได้ปกติได้ครับแต่ว่าวิ่งได้อะไรได้วิ่งได้แต่ว่าไม่ได้แข็งแรงแต่ก่อนเรา
เราไม่ได้แข็งแรงอย่างนี้เราต้องใช้ช่วยเครื่องช่วยดามขาเพราะขาเราพิการด้วยเราก็ต้องช่วยประคับประคองแล้วผมตอนเด็กๆเนี่ยเราอยู่โรงพยาบาลเรามีการกายภาพเราออกจากโรงพยาบาลมาเนี่ยเราจะทำยังไงเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงเราก็เลยเลิกเล่นกีฬาดีกว่าก็หากีฬาที่เหมาะสมกับเราอย่างแรกเลยเจอปิงปองเข้าเริ่มแรกเลยเล่นเพื่อการพัฒนาร่างกายตัวเองไม่ได้กะสู่เป็นเลิศไม่ได้แบบการแข่งขันอะไรค่ะแล้วก็ค้นพบความชอบใช่และในที่สุดก็พรสวรรค์ด้วยครับพี่หนิงว่าไม่ใช่แค่พรสวรรค์อย่างเดียวนะคะแต่ว่าคือจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยเราต้องการแสดงออกถึงพลังของเราเพื่อคว้าชัยชนะคือคนที่เป็นแชมป์เนี่ยยังไงจิตวิญญาณก็กระหายความเป็นแชมป์นะนั้นก็เลยฝึกตัวเองมาเรื่อยๆแต่มันไม่ง่ายแน่นอนคนที่ไม่เหมือนคนอื่นแบบรุ่งตอนเด็กๆเคยไหมที่เพื่อนล้อหรือว่าไปเล่นกับใครใครก็ไม่เล่นด้วยอะไรต่างๆคือกดดันจิตใจมากๆเนี่ยเคยมีไหมโอ้โดนเพื่อนล้อนี่เป็นเรื่องปกติเลยตอนเช้าเนี่ยพ่อผมก็จะไปส่งที่โรงเรียนแล้วก็จะแบบเพื่อนก็จะเรียกไอ้เป๋มาแล้วไอ้ง่อยมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็หันมาหาพ่อผมโดนล้ออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยพ่อผมก็มาลูบหัวผมไปเถอะลูกไปทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดหน้าที่ของเราก็คือการเรียนหนังสือการเล่นกีฬาของเราเราก็ไปทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแต่ถ้าเรามัวจมปากว่าเอ้ยเพื่อนเราล้อเราไอ้เป๋ไอ้ง่อยเป๋ง่อยเราก็จะจมปากอยู่แค่คำว่าไอ้เป๋ไอ้ง่อยเรามองข้ามคำนั้นเอาคำที่เพื่อนว่าเราเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตของเราครับแต่ก็มีช่วงที่ย้ายโรงเรียนมีครับก็คือย้ายจากโรงเรียนที่เป็นในระบบปกติใช่ไหมคะแล้วก็ไปดูแลพิเศษครับอันนี้ก็คือเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ทำให้เราได้ฝึกกีฬามากขึ้นด้วยแล้วก็ได้ติดทีมชาตินี่ก็เป็นเส้นทางสั้นๆของรุ่งโรจน์ไทยนิยมนะคะซึ่งก็เป็นนักกีฬาขวัญใจของคนไทยในหมู่เรียกว่าทั้งคนปกติทั้งคนพิการฟังชีวิตเขาและดูฝีมือการเล่นเทเบิลเทนนิสของเขาแล้วเนี่ยคือเป็นฮีโร่ของคนไทยนะคะรายการแข่งขันที่รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่ในชีวิตมากเนี่ยมีที่ไหนบ้างรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตก็คือรายการแข่งขันพาราลิมปิกเกมหรือว่าโอลิมปิกเกมของคนปกตินักกีฬาทุกคนเนี่ยใฝ่ฝันที่จะไปแข่งขันโอลิมปิกเกมเป็นรายการที่มีคนเข้าร่วมเยอะที่สุดแต่ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าร่วมก็ได้มันต้องมีการควอลิฟายมาจากทั่วโลกมีการคัดเลือกมาจากทั่วโลกคั้นจากหัวกะทิไปอย่างในส่วนของผมเนี่ยในรุ่นของผมเนี่ยตีปิงปองเขาจะเอาแค่1-16ของโลกเพื่อไปแข่งขันในการพาราลิมปิกเกมรายการที่ผมภูมิใจที่สุดก็คือในการพาราลิมปิกเกมปี2012ที่ลอนดอนครับค่ะปี 2012 ที่ลอนดอนก็คือเป็นปีที่พวกเราเห็นภาพนี้นะคะคือเห็นภาพรุ่งโรจน์ไทยนิยมขึ้นรับเหรียญเป็นเหรียญทองใช่ครับในครั้งนั้นให้กับคนไทยแล้วก็มีทั้งธงชาติใช่ไหมครับและมีทั้งการเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชขึ้นไปบนเวทีแบบนี้ด้วยนะคะครั้งนั้นเนี่ยความรู้สึกและบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะครับความรู้สึกแรกเลยที่ผมได้รับเหรียญทองเนี่ยอย่างแรกเลยแหละโอเคผมวิ่งเข้าไปกราบโค้ชผมไปขอบคุณโค้ชถ้าเกิดผมไม่มีโค้ชเบิร์ตหรือว่าพี่เบิร์ตสุริยะพวกสมบัติเนี่ยจะไม่ทำให้ผมได้เหรียญทองในครั้งนั้นและอีกที่สำคัญเลยเนี่ยคือพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเนี่ยที่ทำให้ผมมีแรงผลักดันและทำให้ผมประสบความสำเร็จได้ในทุกวันนี้นะครับวันนั้นเนี่ยผมอยากชูพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านเนี่ยขึ้นเหนือหัวแต่ด้วยความพิการของผมเนี่ยผมยกได้แค่หัวไหล่ผมอยากให้ทุกคนทั่วโลกถ้าทำได้นี่จะสุดมือเลยนะสุดมือเลยครับก็วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เราทำตามฝันของเราได้แล้วเรามีพระมหาราชาเนี่ยเป็นนักกีฬาแล้วเราอยากทำให้ได้ในเสี้ยวหนึ่งของพระองค์ท่านวันนี้เราทำให้เห็นแล้วว่าคนพิการคนหนึ่งเนี่ยก็สามารถทำให้คนทั่วโลกได้รับรู้ว่าเราก็สามารถทำชื่อเสียงกับประเทศไทยได้แล้ววันนั้นเป็นวันที่ผมแบบมีความสุขที่สุดตื้นตันที่สุดครับลุงเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าถ้าตัดคำว่าพิการออกไปก็คือนักกีฬาทีมชาติเหมือนกับนักกีฬาทีมชาติคนปกติคนอื่นๆนั่นเองแล้วก็เป็นคนไทยที่สามารถเป็นตัวแทนและสวมเสื้อทีมชาติไทยติดรูปธงชาติไทยแล้วก็ขึ้นไปยืนบนเวทีที่พังงาดในระดับโลกแบบนั้นได้นั่นคือสิ่งที่เป็นวันที่ภูมิใจมากที่สุดแล้วก็ตอกย้ำความคิดนี้มากที่สุดแต่กว่าจะไปถึงพาราลิมปิกเกม 2012 ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษเขาเกือบจะถอดใจแล้วก็นอกลู่นอกทางไม่ฝึกซ้อมอย่างหนัก
จนเกือบจะไม่มีวันนั้นแล้วนั่นคือเกิดอะไรขึ้นเมื่อปี 2008 ปี 2008 เนี่ยเป็นการแข่งขันพาราลิมปิกเกมครั้งแรกของผมที่ประเทศจีนครั้งนั้นเนี่ยผมติดพาราลิมปิกครั้งแรกแล้วก็ลงเรียนปี 1ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็ซ้อมไปด้วยเรียนไปด้วยซ้อมไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วด้วยความคิดที่เราเป็นเด็กเราก็คิดว่าการที่ทำอะไร2 อย่างเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้มันไปด้วยกันไม่ได้ดีแน่นอนเราก็เลยเลือกที่จะดรอปการเรียนไว้แล้วมาตั้งใจซ้อมแล้วผลสุดท้ายเนี่ยผมไปแข่งขันผมไม่ได้อะไรเลยไม่ได้แม้กระทั่งเหรียญตกรอบกลับมาเรียนเราก็ต้องดรอปไว้ผมมาติดเพื่อนเล่นเกมไม่ซ้อมปิงปองคือรู้สึกล้มเหลวกลับมาใช่เรารู้สึกล้มเหลวกลับมามากคือแบบล้มเหลวที่สุดในชีวิตแล้วคือแบบไม่เหลืออะไรแล้วทางด้านกีฬาเราก็ไม่สำเร็จการศึกษาเราก็ไม่สำเร็จเราก็เล่นเกมติดเพื่อนเป็นอย่างนั้นอยู่ 2-3 เดือนแต่แล้ววันหนึ่งครอบครัวเราก็มาวันที่เรานั่งกินข้าวกันคุณพ่อผมก็มาบอกว่าพอหรือยังอะไรอย่างเงี้ยด้วยความเป็นเด็กผมว่าพอแล้วหรือยังอะไรพ่อพออะไรครับจะกลับไปเรียนได้หรือยังจะกลับไปตีปิงปองได้หรือยังผมก็ยังไม่เชื่อผมก็ยังเล่นเกมยังทำอะไรของผมอยู่ซึ่งผมโชคดีที่ผมมีโค้ชที่ดูแลผมดีมากโค้ชเบิร์ดเนี่ยฮะโค้ชเบิร์ดดูแลตลอดตั้งแต่แรกใช่ไปตามผมที่ร้านเกมซึ่งด้วยความที่พี่เขาเป็นตำรวจพี่ก็จะสั่งร้านเกมว่าอย่าให้น้องเขามานะงั้นเดี๋ยวผมมาจับร้านคุณนะอะไรอย่างเงี้ยไปบล็อกไว้เลยใช่แล้วผมก็ค่อยๆกลับมาที่โรงยิมเขามาเริ่มซ้อมปิงปองผมเจอทั้งครอบครัวที่ดีทั้งสังคมที่ดีที่ในการฝึกซ้อมเนี่ยน้องๆพี่ๆเขาไม่เคยคิดว่าผมหายไปไหนเลยยังคิดว่าเป็นน้องลุงยังเป็นพี่ลุงเหมือนเดิมแขนรับตลอดแขนรับตลอดยังตีกับผมเหมือนเดิมยังซ้อมเหมือนว่าผมมาซ้อมตรงนี้ทุกวันอันนี้ทำให้ผมแบบมีกำลังใจขึ้นสู้มาและอีกอย่างนึงที่สำคัญผมไปเซิร์ชใน Google ว่าความล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปเจอคำหนึ่งเป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยรัชกาลที่ 9เนี่ยหากล้มลงแล้วอย่ากลัวที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่คำนี้ทำให้ผมมีแรงลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่งผมมากลับโรงเรียนที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตผมกลับมาซ้อมปิงปองจนปัจจุบันเนี้ยผมจบปริญญาตรีจบปริญญาโทและที่สำคัญก็คว้าเหรียญทองในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมผมคิดว่าผมมีพระองค์ท่านคอยให้กำลังใจผมเป็นที่พึ่งทางจิตใจผมที่พึ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจของผมทำให้ผมประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ครับลุกขึ้นมาสู้ได้เพราะพลังจากพระองค์ท่านโดยแท้เลยทั้งที่ในชีวิตนี้ก็ไม่เคยได้เฝ้ากราบพระบาทใกล้ๆจริงๆบางทีนักกีฬาเข้าไปไม่ว่าจะเป็นโอลิมปิกพาราลิมปิกไปกลับมาต้องได้เฝ้ากันใช่ไหมทำไมตอนรุ่งได้เฝ้าไหมของผมใช้คำว่าเกือบได้เฝ้าเราได้เหรียญทองมาแล้วแหละเราตั้งใจจะถวายเหรียญให้พระองค์ท่านแล้วล่ะแต่ตอนนั้นท่านทรงประชวรเราก็เลยได้เข้าเฝ้าพระเทพและเราก็ยังดีใจที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่งและที่สำคัญเราเป็นคนพิการที่ไม่ได้เป็นภาระของสังคมเราตั้งใจถวายเหรียญให้ท่านแล้วก็ถวายเหรียญตอนนี้เหรียญก็ยังอยู่ในวังอยู่เหรียญทองที่ผมได้มาครั้งแรกในชีวิตและเป็นเหรียญเดียวในชีวิตของผมค่ะนี่คือความหมายความสำคัญและก็ความยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์นักกีฬาที่ทรงเป็นแรงบันดาลใจต่อนักกีฬาคนนี้เขาเป็นฮีโร่ทีมชาติคนหนึ่งนะคะซึ่งทุกวันนี้ก็ยังรับใช้ชาติในฐานะนักกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการทีมชาติไทยอยู่นะคะพูดถึงเรื่องของกีฬาเทเบิลเทนนิสมีพระราชดำรัสองค์หนึ่งของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะเป็นที่เผยแพร่กันอยู่ทั่วไปแล้วก็เหมือนกับเป็นขวัญและกำลังใจที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของนักกีฬาเทเบิลเทนนิสด้วยกีฬาเทเบิลเทนนิสเป็นกีฬาที่เหมาะสมกับทุกคนในภาคพื้นเอเชียอาทิประเทศจีนญี่ปุ่นรวมทั้งคนไทยด้วยเพราะเป็นกีฬาที่ไม่ใช้แรงปะทะแต่ใช้ความว่องไวและรวดเร็วเมื่อชาวจีนญี่ปุ่นและเกาหลีเคยได้แชมป์โลกในกีฬาประเภทนี้มาแล้วคนไทยเราก็อาจเป็นแชมป์โลกได้ถ้าหากมีการสนับสนุนอย่างจริงจังทุกๆด้านเช่นการส่งเสริมจัดหาอุปกรณ์การเล่นการฝึกซ้อมไปยังท้องถิ่นต่างๆเช่นตำบลอำเภอให้เยาวชนและประชาชนพร้อมทั้งให้การอบรมและการจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่องนี่คือนักกีฬาเทเบิลเทนนิสทุกคนนี่คือได้พลังจากพระราชดำรัสองค์นี้นะคะใช่ครับและด้วยความที่เป็นพระราชดำรัสที่ตรัสออกมาจากกษัตริย์นักกีฬาพระองค์ท่านทรงเข้าใจว่ากีฬาชนิดนี้เล่นยังไงแล้วก็จุดได้เปรียบเสียเปรียบมันเป็นยังไงถูกต้องไหมคะลุงอธิบายเพิ่มเติมหน่อยว่าสิ่งที่พระองค์ท่านทอดพระเนตรเห็นแล้วก็ทรงวิเคราะห์ไว้เด็ดขาดขนาดนี้เนี่ยมันคืออะไรในความหมายของนักกีฬาครับที่พระองค์ท่านเห็นเนี่ยคือหนึ่งแหละ
เอเชียเนี่ยเราเป็นคนที่รูปร่างเล็ก แต่มีความคล่องแคล่วสูง ค่ะ แล้วทางยุโรปเนี่ยก็จะมีรูปร่างที่ใหญ่และแข็งแรงกว่าเรา แต่กีฬาเทเบิลเทนนิสเนี่ยเป็นกีฬาที่ไม่ได้ปะทะอย่างที่พระองค์ท่านบอก แล้วก็ใช้ความเร็วแล้วก็เทคนิคในการตี แล้วกีฬาปิงปองเนี่ยเป็นกีฬาที่มีความเร็วสูงมาก ต้องใช้ความเร็วในการตีสูงมาก แล้วก็ถ้าเกิดมีการฝึกซ้อมที่ดี แล้วก็มีการสนับสนุนที่อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ คือมันอย่างที่พระองค์ท่านตรัสจริง ๆ เพราะฉะนั้นนี่คือนักกีฬาเทเบิลเทนนิสทุกคนนี่ยึดหลักตามนี้เลย แล้วเป็นอย่างนั้นไหมคืนถึงทุกวันนี้เนี่ยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนมีพัฒนาการของกีฬาเทเบิลเทนนิสในประเทศไทยอย่างที่พวกเรานักกีฬาเองพึงพอใจหรือยังครับก็ในฐานะตัวผมเนี่ยที่ผมเล่นกีฬามา17 ปีเนี่ยก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เหมือนไปก้าวกระโดดขึ้นมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการสนับสนุนให้ออกไปแข่งขันไม่ว่าการสนับสนุนเรื่องสถานฝึกซ้อมหรือว่าอุปกรณ์ในด้านการแข่งขันผมว่าทางภาครัฐหรือภาคเอกชนเนี่ยทุกส่วนเข้ามามีการช่วยกันพัฒนากีฬาชนิดนี้อย่างมากครับคือตั้งแต่รุ่งเล่นใหม่ๆมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเห็นพัฒนาการมาตามลำดับเลยใช่ไหมคะแล้วตัวบรรดาน้องๆนักกีฬารุ่นใหม่ๆเขาเข้ามาเสริมทัพเรามากขึ้นหรือยังครับตอนนี้ผมบอกเลยว่าเวลาผมไปสัมภาษณ์ที่ไหนสมมุตินะฮะก็จะมีบอกว่าผมขอมีพี่อีกคนหนึ่งเข้าด้วยได้ไหมอีกคนได้ด้วยไหมผมจะบอกว่านักปิงปองคนพิการทีมชาติไทยไม่ใช่มีแค่ผมคนเดียวจะมีคนอื่นๆด้วยแล้วตอนนี้ก็ขยายวงกว้างมากขึ้นจะมีนักกีฬารุ่นใหม่ๆเข้ามามากขึ้นแล้วก็ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็มีสถานที่ฝึกซ้อมให้แล้วก็มีโควต้าเพื่อไปแข่งขันต่างประเทศเพื่อให้ไปพัฒนาตัวเองครับผมเพื่อไปให้อยู่ในระดับโลกมากขึ้นน่าชื่นชมมากน่าชื่นชมทั้งคนที่อยู่ในวงการทุกๆคนที่มีส่วนอุปถัมภ์ส่งเสริมสนับสนุนทั้งโค้ชทั้งผู้จัดการทีมต่างๆรวมถึงตัวนักกีฬาถ้าไม่ใช่คนที่มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังแล้วก็รักกีฬาชนิดนี้จริงๆก็พัฒนาไปได้ไม่ถึงที่สุดแต่อย่างรุ่งเป็นตัวอย่างและเพื่อนๆอีกหลายคนที่ติดทีมชาติอยู่ก็เป็นตัวอย่างให้น้องๆรุ่นใหม่ได้ฉายาสำคัญในชีวิตนักกีฬาของพระราชามันให้ความรู้สึกยังไงแล้วมันได้มายังไงรุ่งก็ฉายานี้ครับนักกีฬาของพระราชาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเวลาผมออกไปแข่งผมก็จะมีติดรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านไปทุกๆครั้งเวลาเราไปแข่งขันไม่ว่าแมตช์เล็กหรือแมตช์ใหญ่เราให้ความสำคัญกับว่าเรามีพระองค์ท่านเป็นแรงบันดาลใจให้เรามีกำลังใจในการแข่งขันก็ทุกครั้งที่ผมได้เหรียญไม่ว่าเป็นเหรียญได้เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงผมจะชูรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของท่านก็ให้มันเราแบบระลึกอยู่ว่าท่านยังอยู่ในดวงใจเราตลอดไปถึงแม้ว่าวันนี้ท่านจะไม่อยู่กับเราแล้วแต่ผมเชื่อว่าพระองค์ท่านก็ยังมองประชาชนชาวไทยทุกคนอยู่ห่างๆคอยให้กำลังใจเป็นแรงกำลังใจให้ประชาชนชาวไทยทุกคนค่ะหลังจากสวรรคตวันสวรรคต13 ตุลาคม 2559รุ่งอยู่ที่ไหนมีแข่งหรือว่าไม่มีอยู่เมืองไทยครับเก็บตัวอยู่เมืองไทยก็วันนั้นได้ข่าวตั้งแต่ช่วง3 โมง 4 โมงเย็นผมก็ยังไม่เชื่อน้ำตาคอจำได้วันนั้นดูหนังจะไปดูหนังที่เดอะมอลล์บางกะปิโอ้โหพูดวันนั้นคือวันพักผ่อนเลยใช่ครับไปดูหนังที่เดอะมอลล์บางกะปิกำลังดูรอบหนังเลยได้ยินข่าวมาผมแบบสตันไปหลายนาทีเลยผมแบบไม่เชื่อนั่งรอฟังข่าวในรถเลยวันนั้นจอดรถอยู่จะดูหนังไม่มีกระจิกกระใจไม่มีโอ้โหมือไม้สั่นไปหมดเลยแบบเราไม่อยากให้มันเป็นจริงเลยเราไม่เชื่ออะไรครับเลิกกิจกรรมทุกอย่างเลิกกิจกรรมทุกอย่างไม่ทำอะไรเลยค่ะหลังจากนั้นก็คงจะรู้สึกเหมือนกับคนไทยทั่วทั้งประเทศนะคะเหมือนฟ้าดับฟ้ามืดไปเลยชีวิตไปไหนไม่ถูกพักหนึ่งนะคะแต่ว่าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทมาแล้วใช่ครับค่ะไปมาเมื่อไหร่คะลุงไปมาเพื่อปลายปีที่แล้วหลังจากกลับแข่งขันพาราลิมปิกเกมที่ริโอที่บราซิลครับเหมือนไปกราบท่านใช่ครับไปกราบท่านแล้วก็ที่สำคัญได้เสื้อตัวนี้มาผมก็ภูมิใจที่ได้เสื้อตัวนี้มาใส่2 ครั้งใส่วันที่ไปกราบแล้วก็ใส่วันนี้ครับอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกพักกันสักครู่นะคะยังมีเรื่องราวที่คุณรุ่งโรจน์ไทยนิยมจะแบ่งปันกับพวกเราเพื่อร่วมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ค่ะกลับเข้า
สู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งชุดพิเศษข้าพระบาทนะคะยังคงอยู่กับหนึ่งในฉายาที่สำคัญแก่ตัวเขาแล้วทุกคนฟังแล้วก็ทำให้หวนรำลึกถึงสิ่งที่เขาทำมาโดยตลอดนะคะคือนักกีฬาของพระราชาคนนี้คุณรุ่งโรจน์ไทยนิยมหรือว่าคุณรุ่งนักกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการทีมชาติไทยนะคะนอกเหนือจากแรงบันดาลใจจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ทั้งการที่ทรงเป็นกษัตริย์นักกีฬาเป็นต้นแบบของเราแล้วก็การเป็นผู้จุดประกายให้รุ่งที่เกือบจะพ่ายแพ้แก่ชีวิตแล้วก็เดินออกจากเส้นทางนักกีฬาทีมชาติกลับเข้ามาสู้ได้จนกระทั่งได้เหรียญทองในกีฬาพาราลิมปิกที่ลอนดอนซึ่งเป็นครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตแล้วเนี่ยมีเรื่องอื่นหรือแง่มุมอื่นที่พระองค์ท่านทรงเป็นแบบอย่างให้รุ่งไหมคะครับก็มุมอื่นแง่อื่นก็หลักๆจริงๆก็มีที่พระองค์ท่านซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นนักกีฬาแต่ในแง่อื่นก็คือเป็นที่ท่านทรงขยันมากทรงงานหนักมากนักกีฬาก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดเราขาดความขยันขาดความมีวินัยเราก็ปราศจากซึ่งความประสบความสำเร็จสิ่งที่สำคัญเลยคือขยันมีวินัยอดทนซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยได้แสดงให้เราเห็นตลอดไม่ว่าท่านจะเสด็จไปตรงไหนเนี่ยไม่ว่าจะฝนตกน้ำท่วมที่ไหนประชาชนเนี่ยราษฎรมีทุกข์ที่ไหนท่านจะลงไปเราก็เหมือนกันเราต้องมีความอดทนอาจจะทำไม่ได้ถึงเสี้ยวหนึ่งของพระองค์ท่านที่ท่านทำแต่เราก็ต้องพยายามทำให้ได้เพื่อให้เห็นว่าท่านแดดร้อนแค่ไหนท่านก็ไปเราก็ต้องพยายามทำให้ได้คือการทรงงานอย่างหนักเพื่อประโยชน์สุขของประชาราษฎร์ทุกคนแล้วก็ไม่เคยทรงเหน็ดเหนื่อยไม่ทรงหยุดงานเลยจนกระทั่งทรงประชวรอยู่ในโรงพยาบาลก็ยังทรงงานแบบนี้คือตัวอย่างที่เราเห็นแล้วเราทุกครั้งที่เหนื่อยทุกครั้งที่เกียจทุกครั้งที่ท้อนี่คือดูพระองค์ท่านปุ๊บพลังมาเลยใช่ไหมคะใช่ครับตอนนี้รุ่งเองก็มีทั้งบทบาทในการเป็นนักกีฬาทีมชาติตอนนี้สร้างครอบครัวแล้วด้วยใช่ไหมคะมีแนวคิดอะไรที่เราอยากจะแบ่งปันสู่คนรุ่นใหม่นะคะถ่ายทอดเรื่องนี้ในครอบครัวของเราเองหรือในครอบครัวของประเทศนะคะน้องๆที่เขาดูรายการเราอยู่เยาวชนคนรุ่นใหม่อยากจะแบ่งปันพลังและสิ่งที่พวกเราสานต่อพระราชปณิธานของพระองค์ท่านได้ยังไงครับก็ในเมื่อวันนี้ถ้าพระองค์ท่านไม่ได้อยู่กับเราแล้วเนี่ยอย่างที่เราได้ยินคำติดปากเลยเนี่ยก็คือทำดีเพื่อพ่อทำดีเพื่อพ่อถึงแม้ท่านจะไม่อยู่แล้วเนี่ยทุกวันนี้ผมก็ยังไม่หยุดทำดีเพื่อพ่อหรือว่าทำดีเพื่อในหลวงรัชกาลที่ 9เราก็ยังเป็นคนดีแล้วก็ตั้งใจทำในสิ่งที่เราทำแล้วอย่างที่สำคัญเลยเราต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นแล้วเราเป็นคนพิการเนี่ยที่สำคัญเลยเราจะไม่เป็นคนพิการที่อยู่เฉยๆสร้างความลำบากให้กับสังคมสร้างความลำบากให้กับครอบครัวผมอยากให้ทุกๆคนเนี่ยผมขออนุญาตยกตัวอย่างผมเป็นตัวอย่างขนาดผมเป็นคนพิการผมยังลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาทำความดีให้กับสังคมสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยผมขอให้ทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบและรักในสิ่งที่ตัวเองทำทุกคนจะประสบความสำเร็จไม่เหมือนผมครับจริงๆแล้วเราลำบากกว่าคนทั่วไปอีกเยอะเลยนะคะกว่าที่เราจะประสบความสำเร็จแบบวันนี้นะคะรุ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่เขามีต้นทุนมาพร้อมมากกว่ารุ่งขอเพียงมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีอุดมการณ์ที่แน่วแน่ในการที่จะทำดีเพื่อพ่อทุกคนก็ประสบความสำเร็จและทำดีได้เช่นเดียวกันจริงๆแล้วในแวดวงในหมู่พวกเราเนี่ยนักกีฬาคนพิการเราคุยหรือเราแลกเปลี่ยนพลังกันขนาดไหนคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดถึงในหลวงรัชกาลที่ 9กันโอเคก็ในส่วนตัวผมเนี่ยในส่วนตัวผมก็ถ้าเกิดเป็นมุมมองที่จะมีพระองค์ท่านมาเป็นต้นแบบเนี่ยอย่างที่สำคัญเลยเนี่ยเราจะคุยกันว่าพระองค์ท่านทรงงานหนักเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบทำเพื่อประชาชนชาวไทยเนี่ยมากว่า60 ปีเนี่ยก็ในส่วนตัวผมก็จะมองว่านักกีฬาคนอื่นเนี่ยนั่งวีลแชร์เขามีความลำบากกว่าเรามีที่จะพอที่จะช่วยเหลือเขาได้เราก็เข้าไปช่วยเหลือเขาอย่างเช่นคอยเข็นรถให้เราทำได้เท่าที่เราทำได้ครับผมก็ให้ซึ่งกันและกันอย่างสมมุติในเรื่องการฝึกซ้อมถ้าเขายังซ้อมตรงนี้ไม่ดีเราก็ไปช่วยเขาฝึกซ้อมว่าจุดนี้ไม่ดีนะเรามีพอที่จะให้มีพอที่จะแบ่งปันให้เราก็ให้ในสิ่งที่เราให้ได้แล้วก็ไม่เดือดร้อนกับตัวเองผมว่าในทักษะกีฬาปิงปองเนี่ยผมให้ได้เต็มที่ผมไม่มีกักว่าเดี๋ยววันหนึ่งเขาจะมาชนะเราผมไม่มีอย่างนั้นผมให้ได้เต็มที่แล้วที่ผมให้ได้สุดยอดมาก
ใจกว้างมีสปิริตนักกีฬาสมกับที่เป็นนักกีฬาฮีโร่ของคนไทยจริงๆนะคะเท่าที่เราฟังคุณรุ่งโรจน์ไม่เพียงแต่เขาตอกย้ำว่าตั้งแต่เด็กจนกระทั่งโตเขาพยายามที่จะใช้ชีวิตอย่างเข้มแข็งไม่เป็นภาระของสังคมแต่เราได้ยินไม่เพียงเท่านั้นค่ะเส้นทางกว่าเขาจะฝ่าฟันอุปสรรคความลำบากทั้งร่างกายจิตใจอะไรต่างๆมาจนกระทั่งติดทีมชาติได้เหรียญรางวัลได้เป็นฮีโร่ในระดับสากลแล้วสิ่งที่เขาเป็นอยู่ในเวลานี้เขาเป็นมากกว่าการไม่เป็นภาระของสังคมนะคะเขายืนอยู่ในจุดที่เขาให้คนอื่นแบ่งปันคนอื่นนี่คือเข้มแข็งจริงๆสมกับเป็นนักกีฬาของพระราชาอย่างแท้จริงค่ะหวังว่าวันนี้เรื่องราวของคุณรุ่งโรจน์จะมาสร้างพลังและให้พวกเราได้ร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านและน้อมนำพระองค์ท่านมาเป็นแบบอย่างมาเป็นพลังให้บ้างเหมือนกับที่คุณรุ่งโรจน์ได้น้อมนำพระองค์ท่านมาอยู่ในใจตลอดเวลาแล้วก็เป็นพลังจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณรุ่งมากนะคะขอบคุณมากค่ะก็จะติดตามผลงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดไปนะคะและนี่ก็คือคุณรุ่งโรจน์ไทยนิยมนักกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการทีมชาติไทยค่ะสำหรับการแข่งขันก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะไปแข่งที่เกาหลีใต้นะคะอาเซียนพาราเกมเดือนกันยายนปี 2560 นี้ไปที่มาเลเซียครับมาเลเซียเพราะฉะนั้นก็แข่งตลอดตอนนี้ก็ฝึกซ้อมตลอดเช่นเดียวกันสมกับเป็นนักกีฬาทีมชาตินะคะวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ